หัวข้อที่ว่าจัดส่งนาราคุเวระและมณีกรีวะ So we heard in the last chapter how Mother Yashoda tied up Krishna to a wooden mortar, and then Krishna saw that the wooden mortar was near to two big Arjuna trees in the courtyard of Nanda Maharaj. เพราะฉะนั้นเราก็เห็นได้ว่านะคะคราวที่แล้วที่กฤษณะเนี่ยโดนมัดนะคะโดนมัดโดยโม่ไม้นะคะซึ่งโม่ไม้นั้นน่ะอยู่ใกล้กับต้นไม้ใหญ่ที่ชื่อว่าต้นอรจุนะ So Lord Krishna is omniscient. He knows everything, past and present and future, and he knew that these two Arjuna trees were the two demigods, the sons of Kuvera, who had been cursed by Narada Muni. แล้วก็เขาก็เพราะว่ากฤษณะนะคะทรงเป็นผู้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วนะคะทั้งปัจจุบันอดีตและอนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ยพระองค์ก็ทรงรู้ดีว่าต้นไม้สองต้นนี้เนี่ยเป็นต้นไม้ที่โดนสาปโดยนารดมุนี So Lord Krishna, or rather that Sukadeva Goswami is describing about how Nalakūvara and Maṇigrīva were cursed by Narada Muni to become trees. เพราะฉะนั้นเพราะในอดีตเนี่ยเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็คือนารากุเวระกับมณีกรีวะเนี่ยโดนคำสาปของนารมุนีได้อย่างไรนะคะก็มีประวัติความเป็นมา Maharaj Parikshit was thinking maybe Narada Muni got angry at them, but Narada Muni was a great saintly person. He doesn't get angry. เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมหาราชปริชิตเนี่ยก็เกิดความสงสัยว่าทำไมสองคนนี้ถึงโดนนารมุนีสาปหรือว่านารมุนีเนี่ยเกิดความโมโหขึ้นโมโหหรือเปล่าแต่ว่าท่านเนี่ยเป็นนักปราชญ์ผู้มีความรู้ท่านจะโมโหได้อย่างไร So when he cursed them, it was not a curse in anger, but it was for the benefit of these two demigods, Nalakūvara and Maṇigrīva. แต่ว่าการสาปของท่านนะคะมันไม่ได้เป็นคำสาปแต่มันกลับกลายเป็นพรสำหรับนารากุเวระและมณีกรีวะ So Nalakūvara and Maṇigrīva were sons of Kuvera, and Kuvera is a great devotee of Lord Shiva, and because of the blessings of Lord Shiva, Kuvera has great opulence. แล้วก็มณีกรีวะกับนารากุเวระนะคะสองคนนี้เนี่ยเป็นลูกของกุเวระนะคะซึ่งกุเวระเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของพระศิวะเพราะฉะนั้นเขาเนี่ยก็มีพรพิเศษจากพระศิวะที่เขาได้รับไว้ It is said Kuvera is the treasurer of the demigods. So demigods are all rich, and Kuvera is in charge of all their wealth. So he had unlimited opulence. กุเวระเนี่ยเป็นเฮรัญญิกบนสวรรค์นะคะเป็นเฮรัญญิกผู้ที่ดูแลทรัพย์สมบัติของพวกเหล่าเทวดาทั้งหมดเพราะฉะนั้นเขาเนี่ยเป็นคนที่มีสมบัติเยอะมาก But because Kuvera had so much opulence, the result was that his sons became degraded because they were having so much money and so much wealth and power. They became very proud and they became very sinful. แล้วก็หลังจากที่เนื่องจากพ่อรวยใช่ไหมคะก็เลยทำให้ลูกทั้งสองคนเนี่ยก็เป็นเด็กที่เป็นคนที่ออกนอกลู่นอกทางนะคะเริ่มเสเพ We often find that when a man is very rich, his son will become very degraded, and his son has too much money, and he enjoys a lot of intoxication and bad habits. เราก็สามารถเห็นได้กันในเหตุการณ์ปัจจุบันของเราก็ตามนะคะเวลาที่ครอบครัวไหนที่พ่อแม่รวยใช่ไหมคะลูกๆเนี่ยก็มักจะมีนิสัยที่ชอบเสพสิ่งเสพติดทำตัวเสเพหรือว่าสนองความสุขอย่างอื่นอีกมากมาย So these two demigods were addicted to wine and women, and they would enjoy very beautiful women in the garden of Lord Shiva in Kailash. แล้วก็ปรากฏว่านะคะเทวดาสององค์นี้เนี่ยก็มีสมบัติมากนะคะก็เลยทำให้เขาเนี่ยลุ่มหลงอยู่กับไวน์แล้วก็ผู้หญิง
นะคะอยู่ที่พระตำหนักของพระศิวะที่ไกลาส So in the heavenly planets, the river Ganges flows as the Mundakini, and it flows also through Lord Shiva's abode, Kailash. เพราะฉะนั้นบนสวรรค์เนี่ยจะมีแม่น้ำอยู่สายหนึ่งนะคะชื่อแม่น้ำว่ามุนดากินีซึ่งแม่น้ำสายนี้เนี่ยจะผ่านนะคะไหลผ่านไคลาสนะคะคือสถานที่ของพระศิวะ So it was in the water of the Ganga, these two demigods became very drunk, and they took off all their clothes and they went and bathed in the water of the Ganga, and they bathed with these young women also who were also naked. เพราะฉะนั้นเทวดาสององค์นี้นะคะด้วยความมึนเมาเนี่ยเขาเนี่ยก็เปลืองกายนะคะแก้ผ้าแล้วก็เล่นน้ำที่แม่น้ำคงคากับหญิงสาวคนอื่นๆอยู่ So while these young demigods, male and female, were enjoying each other in the water, at that time Narada Muni appeared. แล้วก็ตอนที่เขานะคะกำลังลงความสุขอยู่กับผู้หญิงที่เปลือยกายอยู่ในสระกับเขานะคะก็ตอนนั้นเนี่ยทำให้ก็มีนารัตมุนีทรงปรากฏขึ้นนะคะ So when the young girls, the young ladies there, when they saw Narada Muni, then they felt very ashamed, and they immediately ran to cover their bodies and to get some clothing to cover their naked bodies. แล้วก็ผู้หญิงนะคะก็หลังจากที่เขาเนี่ยเห็นนารัตมุนีนักบวชเนี่ยผ่านมาทางนั้นใช่ไหมคะเขาก็รู้สึกละอายมากจนเขาเนี่ยก็หาผ้านะคะเพื่อที่จะปกคลุมร่างกายของเขา But the two demigods were so intoxicated that even though they saw Narada Muni, they didn't do anything. They didn't cover their bodies. They didn't show any shame. แต่ว่าเจ้าเทวดาสององค์นี้นะคะปรากฏว่าเขาเนี่ยไม่รู้สึกอะไรเลยพอเห็นนารัตมุนีแล้วเขาก็ยังเฉยเมยนะคะยังไม่ได้พยายามจะทำความเคารพหรือว่าปกคลุมร่างกายที่แก้ผ้าของตนอยู่เขาไม่มีจิตสำนึกอะไรตรงนี้เลย So Narada Muni wanted to be compassionate upon them, so he thought it will be good for them to stop this nonsense, this intoxication, and this sinful activity with the young women. They need to stop this. ทีนี้นะคะท่านนารัตมุนีนะพอเห็นการกระทำอย่างนี้ของพวกเขาเนี่ยก็เลยคิดว่าพวกเขาเนี่ยควรที่จะมีความรู้ที่จะหยุดการกระทำที่ไร้สาระแบบนี้ได้แล้วที่จะมัวแต่มึนอยู่กับสิ่งของมึนเมาแล้วก็เสเพอยู่กับผู้หญิงแบบนี้ Narada Muni considered that they like to be naked. Let them stand naked like trees, because trees also are naked. They don't wear any covering or dress. แต่ทีนี้พอนารัตมุนีเห็นนารัตมุนีบอกว่าชอบอยู่แบบเปลืองกายใช่ไหมงั้นเธอก็จงเป็นต้นไม้เสียเถิดเพราะต้นไม้เนี่ยไม่ต้องใส่เสื้อผ้า So Narada Muni thought it would be good for them to stand as trees, and let them stand as trees for 100 years of the demigods, for a long time. และเสถีนี้ก็เลยคิดว่าอยากแบบอยู่แบบเปลืองผ้าเปลืองกายเนี่ยก็เป็นต้นไม้ไปซะแล้วก็เป็นต้นไม้เนี่ยก็จะสามารถอยู่แบบไม่มีเสื้อผ้าได้เป็นหลายๆพันปี Right? These two men, these two demigods, they're so much influenced by the mode of passion. They want intoxication, and they want sex, and they want to do gambling. And it's all sinful activities. เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่เทวดาสองคนนี้อยากจะทำก็คือเขาเนี่ยอยากจะเสพสิ่งเสพติดนะคะอยากจะมั่วเรื่องเพศสัมพันธ์แล้วก็อยากเล่นการพนันอยากหมกมุ่นอยู่กับสิ่งเหล่านี้ Sometimes people, when they have a lot of money, they will arrange for the killing of animals, and they will eat animal flesh. บางครั้งนะคะเวลาผู้คนเนี่ยจะแบบจัดงานอะไรใหญ่ขึ้นเนี่ยเขาก็จะมี
พิธีการฆ่าสัตว์แล้วหลังจากนั้นก็จะกินเนื้อสัตว์กันก็มี And they become very attached to enjoying the body, but the body is going to die one day. แล้วเขาเนี่ยก็จะมีความสุขมากกับการสนองประสาทสัมผัสในการให้ความสุขกับร่างกายนะแต่เขาไม่รู้แล้วเสียว่าความจริงร่างกายนี้มันจะตายไปในวันหนึ่ง This body is only made up of horrible things like stool and urine, and different kinds of worms are also living in the body. But we're thinking the body to be very attractive. ความจริงนะคะร่างกายของเรามันก็เปรียบไปด้วยเลือดเนื้ออุจจาระปัสสาวะนะคะแล้วก็มีเป็นนอนอะไรอยู่มากมาย So trying to, because they want to enjoy the material body, they do many sinful things, and then the result is they go to hell in the next life. เพื่อที่จะดำรงรักษาร่างกายที่ไม่ถาวรนี้ไว้ใช่ไหมคะเขาจะพยายามทำหลายวิธีทางมากมายนะคะแต่ในสุดแม้กระทั่งหนทางที่เขาทำเนี่ยมันเป็นหนทางที่จะทำให้เขาไปนรกก็ตามเขาก็จะยังยอมทำเพื่อให้เขารู้สึกมีความสุขกับร่างกายนี้ Because they're so ignorant, they don't understand who the body belongs to. They're thinking the body is theirs, but actually the body is not theirs. ด้วยความหลงเขาอยู่ในอวิชชาทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถแยกแยะออกถึงความไม่ถาวรของร่างกายนี้ได้นะคะทำให้เขาเนี่ยหลงผิดคิดว่าตัวเขาเนี่ยเป็นร่างกายนี้ Just like the mother feeds her baby her milk, so the mother thinks the child belongs to her because she's feeding the baby. แล้วก็บางครั้งนะคะเวลาคุณแม่เนี่ยให้นมลูกใช่ไหมคะให้นมลูกเนี่ยแล้วบางครั้งเนี่ยคุณแม่ก็จะลงคิดว่าตัวลูกเนี่ยเป็นตัวเขาเอง And sometimes you get a job, you work for someone, and the man you're working for, he gives you food. So because the man is feeding you, he thinks you belong to him. และในบางครั้งนะคะเวลาเราทำงานแล้วจนบางครั้งเนี่ยเราได้เงินจากเจ้านายแล้วเราก็กินข้าวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะทำให้บางครั้งเราคิดว่าเจ้านายเนี่ยเป็นคนเลี้ยงดูเราเจ้านายอาจจะคิดว่าเขาเป็นคนเลี้ยงดูเรา Sometimes the father thinks the body of the child belongs to him. He thinks I put the seed in the womb of the woman to give her the child, so the child is mine. แล้วบางครั้งนะคะคุณพ่อก็อาจจะคิดว่าเด็กที่เกิดมาเนี่ยเป็นของเขานะคะตัวอย่างเช่นเขาจะบอกว่าความจริงเป็นคนส่งสเปิร์มไปในร่างกายของผู้หญิงแล้วหลังจากนั้นก็เป็นเด็กคลอดออกมาเพราะฉะนั้นตรงนั้นมันก็คือฉัน The mother is thinking, no, the child is mine because I gave birth. It came from my womb. แล้วคุณแม่ก็บางครั้งอาจจะคิดว่าไม่ใช่ลูกเนี่ยต้องเป็นของฉันเพราะฉันเนี่ยอุ้มท้องมาตั้งหลายเดือนแล้วฉันก็คลอดเขามา So we should understand who the body actually belongs to. เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่าร่างกายนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับใครกันแน่มันเป็นของใครกันแน่ But the body doesn't belong to the mother or the father or grandfather or anybody. ความจริงก็คือร่างกายนะคะไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณพ่อคุณแม่หรือคุณปู่คุณย่าใครก็ตาม The body, sometimes when we die, then the body is put in the fire. It belongs to the fire. เวลาเราตายใช่ไหมคะร่างกายนี้เนี่ยเขาก็จะเอาไปเผามันก็หมายความว่ามันขึ้นอยู่กับไฟแล้วใช่ไหมคะมันเป็นของไฟ And some people they put the body to be eaten by vultures. The big vultures come and eat the dead bodies. และบางครั้งนะคะก็เวลาคนตายบางศาสนาเนี่ยเขาก็จะให้พวกนกอินทรีหรือนกพิราบอย่างเงี้ยค่ะมากินร่างกายนี้ร่างกายมันก็จะเป็นของพวกเขาไป So we should understand who does the body belong to. เพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าใจก่อนว่าร่างกายเนี่ยมันขึ้นอยู่กับใคร
So we say the body actually belongs to the material nature. It comes from the material nature, and at the end it goes back into the material nature. ร่างกายวัตถุนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับธรรมชาติวัตถุนั่นเองนะคะเพราะว่าร่างกายนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาโดยธรรมชาติวัตถุและตอนจบมันก็จะกลับคืนสู่ธรรมชาติวัตถุนี้ไป If we think the body belongs to me, belongs to us, that's wrong. ถ้าเกิดว่าเราเริ่มคิดว่าร่างกายนี้มันขึ้นอยู่กับเรามันขึ้นอยู่กับตัวเราอันนี้เนี่ยมันผิด So we should not do any killing. We shouldn't kill the animals just to maintain the body. เพราะฉะนั้นนะคะเราไม่ควรทำการฆ่าประการใดก็แล้วแต่นะคะไม่ควรฆ่าสัตว์เพื่อที่จะดำรงรักษาร่างกายนี้ไว้ And we shouldn't do anything like enjoying wine and women and killing animals. That is all sinful activities. และเราก็ไม่ควรทำกิจกรรมแบบว่าเสพสิ่งเสพติดอย่างเช่นดื่มไวน์แล้วก็มั่วเรื่องเพศสัมพันธ์นี่ไม่ควรนะคะ These are the things which are done by people who have too much money, too much wealth. They're too proud. They do these sinful activities. กิจกรรมเหล่านี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่ทำโดยผู้ที่มีเงินมากมีทรัพย์สมบัติมากใช่ไหมคะเขาเนี่ยจะเอาสมบัติเนี่ยไปใช้กับตรงนี้ But a poor man is often better than the rich man. แต่ความจริงเนี่ยคนที่จนเนี่ยดีกว่าคนรวยเสียอีก Because a poor man doesn't have any money, he's much more pious, he's much more open and kind-hearted than the rich man. เพราะว่าผู้ชายที่จนใช่ไหมหรือว่าคนจนเนี่ยความจริงเขาจะมีความจริงใจมากกว่าคนรวยนะคะ When a poor man knows about the suffering which he has to undergo when he's poor, so he's sympathetic to other poor people. เพราะว่าคนจนใช่ไหมคะเขาเนี่ยจะมีจิตใจที่เข้าใจความจนหรือว่าความยากลำบากซึ่งเขาเนี่ยจะสามารถเข้าใจความทุกข์ของอีกคนได้มากกว่า So Narada Muni thought it would be good for these two demigods to put them into a very poor condition. เพราะฉะนั้นนะคะนารมุนีเนี่ยก็เลยคิดว่าเพราะฉะนั้นมันจะเป็นการเหมาะสมมากที่ฉันจะบอกให้เทวดาสองคนนี้เนี่ยที่หมกมุ่นอยู่กับตรงนี้เนี่ยให้เขาลองมีประสบการณ์กับถ้าเกิดความยากจนเขาจะได้รู้สึกตัว Sometimes we see when somebody is very poor early in their life, and then later on when they get well, then they become more charitable and they like to help others because they were poor themselves. So they know how difficult it was to be poor. They want to help others. เพราะฉะนั้นนะคะกุรุมาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่จนใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดตอนหลังเขาเริ่มมารวยเนี่ยเขาจะมีจิตใจที่ชอบทำบุญหรือว่าชอบช่วยเหลือมากกว่าเพราะว่าเขาจะรู้ว่าในอดีตเนี่ยเขาเคยรู้สึกยังไงมาก่อน Usually poor people are humble. โดยทั่วไปนะคะคนจนเนี่ยจะมีความอ่อนน้อมถ่อมตน And when he gets whatever he gets, he'll be satisfied. You consider it the grace of Krishna. แล้วก็เวลาเขาได้รับอะไรที่เขาได้รับเนี่ยเขาก็จะมีความสุขแล้วเขาก็จะคิดว่าอันนั้นเนี่ยเป็นพระเมตตาของ Krishna. So generally Brahmanas, they're very poor. They keep themselves poor. They don't get rich. The Brahmanas like to be poor because it's an austerity for them. And austerity is good for them. โดยเฉพาะพราหมณ์นะคะพราหมณ์เนี่ยจะชอบอยู่แบบจนๆนะคะเพราะว่าความจนมันจะทำให้เขาเนี่ยมีความสมถะซึ่งความสมถะเนี่ยมันจะดีต่อการพัฒนาวิถีชีวิต So to become very wealthy, to become very opulent, is an obstacle in spiritual advancement because we can easily become proud. เพราะฉะนั้นการมีฐานะที่ร่ำรวยเนี่ยนะคะความจริงมันเป็นบททดสอบนะคะเพราะมันจะทำให้เราเนี่ยมีความอหังการหรือว่ามีความหยิ่งยโสเนี่ยมาก
If a man is poor, he's not going to be able to get fat by eating more and more because he's poor. He doesn't have much money to eat. เพราะว่าถ้าเกิดว่าคนไม่มีเงินมากใช่ไหมคะเขาก็จะไม่กินเกินความจำเป็นและเขาเนี่ยก็จะไม่อ้วน So because he doesn't eat very much, so his senses are not very agitated. His senses are more calm. แล้วหลังจากเนื่องจากเขาไม่ได้กินเกินความจำเป็นนะคะก็จะทำให้ประสาทสัมผัสของเขาเนี่ยไม่ใฝ่หาอะไรมากเกินไปเหมือนเขาจะควบคุมประสาทสัมผัสได้ And because his senses are more peaceful, he's not going to become violent. แล้วก็ประสาทสัมผัสของเขาเนี่ยก็จะอยู่อย่างนิ่งนะคะเขาก็จะไม่มีความแบบว่าอยากจะฆ่าแกงอะไร Another advantage of being poor is that it's easier for the saintly people to come to visit the poor man than to visit the rich man. แล้วก็ทำให้นักบวชนะคะคนที่นักบวชอยากจะเข้าหามากกว่าเนี่ยก็คือคนจนมากกว่าคนรวย If you try to see the rich man, he's got a big dog and he's got guards and servants. They won't let you near him. ถ้าเกิดคนรวยใช่ไหมคะเขาก็จะมีสุนัขตัวใหญ่ๆอยู่กับเขานะคะเขาจะคอยดูแลสุนัขแล้วก็สุนัขจะคอยแบบป้องกันเขาไม่ให้ใครเข้าใกล้เขาได้ But the poor man, his house is, the door is open. Anybody can come in. He welcomes people to his home. แต่ถ้าเกิดคนจนนะคะประตูบ้านเขาก็จะเปิดอยู่นะคะไม่ได้ล็อกไว้ด้วยนั้นก็หมายความว่าเขาเนี่ยพร้อมเปิดนะคะต้อนรับทุกคนให้เชิญมาบ้านเขาได้ So it's a duty of the saintly devotees to go to the householders to try to help them to remember about spiritual advancement. เพราะฉะนั้นนะคะมันก็เป็นหน้าที่ของสาวกนะคะที่จะต้องไปตามบ้านคฤหัสถ์ต่างๆนะคะเพื่อเตือนสติเขาให้เขาเนี่ยปฏิบัติชีวิตทิพย์ When people are involved in the family affairs, they forget all about spiritual advancement. They just think only about their family affairs. เวลาคนเนี่ยเริ่มมีเป็นชีวิตคฤหัสถ์ใช่ไหมคะเขาก็จะยุ่งอยู่กับครอบครัวมากจนเขาเนี่ยจะลืมเกี่ยวกับชีวิตทิพย์หรือว่าความสำคัญในการปฏิบัติชีวิตทิพย์ไปเลยนะคะ Family affairs mean eating, sleeping, mating, and defending. การยุ่งกับชีวิตครอบครัวมากเกินไปนั้นก็หมายความว่าการยุ่งอยู่กับการกินนอนร่วมเพศแล้วก็ป้องกันตัว So it's important for people in family life to get association with the devotees. เพราะฉะนั้นก็ถือว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับคนที่อยู่ในชีวิตคฤหัสถ์ที่จะมีการคบหาสมาคมกับสาวก But the rich people who have all the power, money, big house, opulence, they try to keep the devotees away from them. Keep out. Don't come to me. Don't disturb me. แต่สำหรับบุคคลที่มีเงินมากใช่ไหมคะมีความมั่งคั่งเนี่ยเขาก็จะพยายามอยู่ให้สาวกอยู่ห่างๆจากตัวเขานะคะว่าอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามาอะไรกับฉัน So the poor people, they're much easier to approach. Their homes are open and they welcome the devotees to come to their homes. So they get the mercy easier. สำหรับคนจนนะคะเขาเนี่ยจะต้อนรับสาวกมากกว่านะคะเขาจะมีจิตใจที่กว้างกว่าแล้วก็มันง่ายสำหรับสาวกที่จะเข้าถึงตัวเขาเข้าถึงพวกเขาได้มาก Narada Muni decided it would be good to put these two demigods into a condition where they cannot be proud. สตินารมุนีนะคะก็ตัดสินแล้วก็เห็นว่าสองคนนี้เนี่ยควรที่จะอยู่ในสถานการณ์ที่โจรนะคะเพื่อให้เขาเนี่ยมีความอ่อนน้อมถ่อมตน They were proud because they were very good looking and they were very wealthy.
So those two things are very contaminating in material life. เขานะคะมีความยิงยโสมากยิงยโสโอหังมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเนี่ยมี2คุณสมบัตินะคะก็คือ1มีรูปร่างหน้าตาที่ดีมากนะคะคือหล่อมากแล้วก็มีเงินทองเยอะมากนะคะ2คุณสมบัตินี้มันจะทำให้คนเนี่ยมีอหังการเยอะมาก So Narada Muni wanted to save them. He thought that they're in this very terrible situation. They're helpless, like animals. They don't understand. They're so foolish. They could not even understand that they were naked. แสดงพอนารัตมุนีนะคะเห็นเขาทั้งสองในสภาพนี้นะคะก็เลยรู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยใช้ชีวิตไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะแล้วก็โง่มากนะคะไม่สามารถแยกแยะได้เลยนะคะว่าเวลาเจอนักบวชจะต้องทำยังไงไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองเนี่ยกำลังเปื้องแบบแก้ผ้าอยู่แล้วควรปฏิบัติตัวอย่างไร So you see, they were in the Ganga. They were going to the Ganges. They were bathing there, but they were just doing sinful activities. They were not getting purified. แม่น้ำที่เขาเล่นอยู่นะคะเป็นแม่น้ำคงคาซึ่งแม่น้ำคงคาเนี่ยเวลาเราอาบมันจะทำให้เราบริสุทธิ์ขึ้นแต่พวกนี้กลับกลายเป็นว่าเขาไปทำบาปในแม่น้ำคงคานะคะโดยการไปดื่มไวน์ So it's human culture to cover the body, and when people forget to cover the body, then they become just like animals. เพราะฉะนั้นวัฒนธรรมของมนุษย์ก็คือมนุษย์เนี่ยจะรู้จักการใส่เสื้อผ้านะคะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เขาเลิกการปกคลุมร่างกายเนี่ยนั่นก็หมายความว่าเขาเริ่มเหมือนสัตว์เข้าไปทุกที So Narada Muni thought, if they become trees, if I put these two demigods to become trees, they will not be able to move. They'll have to stand in the one place. เศรษฐีนารามุนีก็คิดว่าถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยบอกสามารถเป็นต้นเขาจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้แล้วเขาก็ไม่ต้องใส่เสื้อผ้าอะไรแบบที่เขาต้องการ So trees are in the mode of ignorance, but they cannot do harm. So Narada Muni thought this will be okay. This will be good for them. ฉะนั้นต้นไม้นะคะอยู่ในระดับอวิชชาแต่เขาเนี่ยจะไม่ส่งผลร้ายต่อผู้อื่นนะคะเพราะฉะนั้นนารามุนีคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เหมาะกับเขามากที่สุด And Narada Muni also arranged that they would also keep their memory. They would remember that they were demigods, and they will realize that they were put into these trees as a punishment. และนารามุนีก็ให้เขาเนี่ยมีความจำต่อนะคะให้เขาไม่ลืมว่าในชาติที่แล้วในความจริงเขาเคยเป็นลูกของเทวดามาก่อนเขาเคยเป็นเทวดามาก่อนและหลังจากนั้นเขาด้วยการกระทำแบบนั้นของเขาเนี่ยทำให้เขาเนี่ยจะต้องมารับกรรมแบบนี้ They would know why they were being punished, why Narada Muni put them into these trees. เขาจะรู้ว่าทำไมนะคะทำไมเขาถึงโดนนารามุนีสาปให้มาเป็นต้นไม้ Usually when people get the next body, they forget the previous life, they forget the last life. But Narada Muni arranged these two demigods would remember the last life. โดยทั่วไปนะคะเวลาเราได้รับเราเกิดอีกชาติหนึ่งแล้วเนี่ยเรามักจะลืมเกี่ยวกับชีวิตในอดีตชาติของเรานะคะแต่อันนี้เนี่ยเป็นพรพิเศษของนารัตมุนีนะคะให้เขาเนี่ยสามารถจำถึงชาติที่แล้วของเขาได้ So these two demigods, they came to the earth. They were in the heavenly planets, and they came down to this earth planet, and they took the form of trees. But they took the form of very big trees called Arjuna trees. ด้วยการกระทำเช่นนี้นะคะก็ทำให้เทวดาสองคนนี้นะคะโดนคำสาปของนารัตมุนีแล้วก็มาเกิดเป็นต้นไม้ใหญ่มากนะคะเป็นต้นไม้แฝดที่ชื่อว่าต้นออริจูนา So these trees, Arjuna trees, are very big. They go very big and very strong. They have deep roots. Very difficult to knock them over. เพราะฉะนั้นต้นออริจูนานี้นะคะมีรากที่แข็งแรงแล้วก็ฝังลึกมากแล้วก็เป็นต้นไม้ขนาดใหญ่
And these two demigods as trees, they had to stand for 100 years of the demigods. So that was a very long time. So these trees were very big and very strong. แล้วก็ต้นไม้นี้นะคะมีอายุทั้งหมด100 ปีนะคะเป็นอายุของโลกสวรรค์นะคะซึ่งเป็นระยะเวลาที่นานมากแล้วก็มีความแข็งแรงมาก But Narada Muni arranged that there would be trees in the courtyard of Nanda Maharaj. So after a long time, Lord Krishna would come there and they would see Lord Krishna's pastimes. That's the childhood pastimes in the courtyard of Nanda Maharaj. แล้วก็ได้บอกไว้ว่าต้นไม้2 ต้นนี้นะคะจะถือกำเนิดขึ้นที่บ้านของนันดมหาราชนะคะที่กฤษณะเนี่ยจะอวตารลงมาแล้วก็ในบริเวณสวนนะคะในบริเวณสวน When they see Krishna in the courtyard, then they would be promoted back to the life of demigods, and that time they would become great devotees of Krishna. แล้วหลังจากที่กฤษณะเนี่ยได้มาทำให้เขาเนี่ยหลุดพ้นแล้วเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นต้นไม้เขาก็จะหลุดพ้นนะคะแล้วก็จะกลายเป็นสาวกของกฤษณะ So Narada Muni cursed them, and the two demigods, they came to Nanda Maharaj's court. They came there and they became trees, and they stood there all that time. Narada Muni went back to his ashram. และหลังจากนั้นนะคะต้นไม้ต้นก็หลังจากเทวดา2 คนองค์นั้นโดนนารมุนีสาปนะคะเขาก็กลายเป็นต้นไม้ที่บ้านของนันดมาราตามนั้น So when Krishna appeared there and Mother Yashoda bound him up, at that time Krishna knew that, oh, now these two demigods are there in the trees and they're waiting for me to deliver them. So Krishna pulled the mortar between the two trees and pulled over the trees. แต่ทีนี้นะคะพอกฤษณะเนี่ยเห็นว่ามีต้นไม้2 ต้นเนี่ยรอให้ข้าเนี่ยช่วยทำให้เขาเนี่ยหลุดพ้นอยู่ใช่ไหมคะแล้วพอโดนคุณแม่ยโสธาเนี่ยมัดไว้ข้างนอกบ้านก็เลยใช้โอกาสนี้นะคะในการที่จะทำให้ต้น2 ต้นเนี่ยหลุดพ้นไป Actually, these two demigods were not devotees. They hadn't done any devotional service. They hadn't done anything pious to get Krishna's mercy. ความจริงแล้วนะคะเทวดาสององค์นี้เนี่ยความจริงเขาเนี่ยไม่ได้ทำการอุทิศตนเสียสละรับใช้อะไรเลยนะคะมันไม่มีโอกาสให้เขาเนี่ยได้รับพระเมตตาของกฤษณะได้เลย The only reason why Krishna delivered them was because of the mercy of Narada Muni. แต่สาเหตุเดียวนะคะที่ทำให้กฤษณะเนี่ยให้ความหลุดพ้นกับพวกเขาก็เพราะว่าเป็นพระเมตตาของนารดมุนี So the important point in this pastime is how Krishna will fulfill the desires of his pure devotees. เพราะฉะนั้นจุดสำคัญของเรื่องนี้ก็คือกฤษณะเนี่ยพระองค์จะทรงเติมเต็มนะคะคำพูดสาวกของพระองค์ Because Narada Muni desired to deliver them. So Krishna he wants to please Narada Muni. Narada Muni is his devotee, and Krishna wants to please Narada Muni. So he came to deliver them. เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะมันเป็นความต้องการของนารดมุนีกฤษณะเนี่ยก็อยากจะเติมเต็มความต้องการของสาวกนะคะและสิ่งที่สาวกจะทำก็คือทำให้กฤษณะเนี่ยทรงพึงพอพระทัย But these two demigods had never done anything. They'd never done anything to deserve Krishna's mercy. The only good thing they had done was somehow they'd met Narada Muni, and Narada Muni had been kind to them. เพราะฉะนั้นเทวดา2 องค์นี้เนี่ยความจริงเขาไม่ได้ทำอะไรพิเศษเลยนะคะแต่ว่าสิ่งที่เขาโชคดีก็คือเขาเนี่ยได้เจอนารดมุนีและหลังจากนั้นเขาก็ได้พระเมตตาจากนารดมุนีแค่นั้นเอง And Narada Muni's kindness was to curse them to become trees, so until Krishna came to deliver them. เพราะพระเมตตาของนารดมุนีก็คือสาปพวกเขานะคะให้พวกเขาเนี่ยเป็นต้นไม้หน้าบ้านของกฤษณะนะคะแล้วก็หลังจากที่กฤษณะทรงอวตารลงมาเนี่ยท่านก็ช่วยให้2 ต้นไม้เนี่ยหลุดพ้นไป
So when Krishna pulled over the trees, then the two demigods came out, and they were very effulgent, and they were very beautiful, and everywhere became very bright because of the two demigods appearing from the trees. And the two demigods bowed down to Krishna and began to offer prayers to Krishna. หลังจากนั้นนะคะหลังจากที่กฤษณะทำให้ต้นไม้ล้มลงเนี่ยก็มีเทวดาสององค์เนี่ยปรากฏขึ้นมานะคะจากต้นไม้แล้วเทวดาเนี่ยก็มีแสงเนี่ยสว่างไสวทำให้ในพื้นที่ละแวกนั้นเนี่ยมีแสงที่สว่างมากหลังจากนั้นเนี่ยเทวดาทั้งสององค์ก็ถวายความเคารพต่อกฤษณะ So because they've been in the body of a tree for a long time, they had a long time to think about all the stupid things they've been doing, and they felt very sorry. และหลังจากนั้นนะคะหลังจากที่เขาเนี่ยอยู่ในร่างของต้นไม้มาเป็นระยะเวลานานนะคะทำให้เขาเนี่ยสามารถรู้สึกผิดและสามารถคิดทบทวนแล้วก็รู้สึกผิดต่อการกระทำอันไร้สาระของตนได้ But they understood they were very fortunate because they were able to see Lord Krishna, the personality of Godhead, and they knew that this young little baby crawling in the yard, they knew that this Krishna is a baby, he's the personality of Godhead, and they surrendered to him. และแต่ทีนี้นะคะก็เนื่องจากระยะเวลานานเนี่ยที่เขาอยู่ตรงนี้ก็ทำให้เขาเนี่ยพวกเขาก็รู้สึกดีใจมากนะคะแล้วก็โชคดีมากที่ได้มีโอกาสได้เห็นกฤษณะนะคะบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าเนี่ยต่อหน้าเขาในอวตารทารกนะคะพวกเขาทั้งสองเนี่ยก็ถวายความเคารพและก็ศิโรลาภให้กฤษณะ So they offered prayers describing Krishna, that he's the supreme Lord and he's the cause of everything. He's all-pervading. He's everywhere. He knows everything. เพราะฉะนั้นก็เขาก็ถวายความเคารพนะคะแล้วก็กล่าวบทสรรเสริญบอกว่ากฤษณะเนี่ยรู้พระองค์ทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรอย่างนี้ก็สรรเสริญพระองค์ And they described how Krishna is the super soul living in the hearts of all living entities. แล้วพวกเขาก็อธิบายนะคะสรรเสริญกฤษณะไปว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นองค์อภิวิญญาณที่อาศัยอยู่ในทุกดวงชีวิต But Krishna is never affected by any of the contamination, by any of the bad qualities of people. กฤษณะเนี่ยทรงไม่เคยได้รับผลกระทบจากกิจกรรมบาปของผู้คนหรือว่าไม่เคยถูกพันธนาการจากโลกวัตถุนี้ They understand Krishna has inconceivable powers far beyond their ability to understand. พวกเขาก็เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งว่ากฤษณะเนี่ยทรงมีพลังมหาศาลนะคะ And they know that Krishna has also many different incarnations and he can assume many different bodies. และพวกเขาก็เข้าใจอีกด้วยว่ากฤษณะเนี่ยทรงมีอวตารหลากหลายมากมายนะคะแล้วก็พระองค์ทรงสามารถแบ่งแยกตัวพระองค์ได้มาก But when Krishna comes in this world, he does not come with a material body. He comes with a transcendental body. แล้วเขาก็รู้อีกด้วยว่าตอนนี้กฤษณะเนี่ยทรงเสด็จลงมาในโลกวัตถุนี้เนี่ยพระองค์ไม่ได้มาโดยร่างวัตถุแต่พระองค์ทรงมาโดยร่างทิพย์ And they describe when Krishna comes, he's not different from his body. He said, when we come, we're different from our body. We have a material body, but we're not material. We're spiritual beings. Krishna comes, he has a spiritual body, and he's spiritual. There's no difference between him and his body. ตอนเรามาในโลกวัตถุใช่ไหมคะความจริงแล้วเนี่ยตัวเราก็เป็นทิพย์ใช่ไหมคะแต่เราเนี่ยมาอยู่ในร่างที่เป็นวัตถุแต่ว่าสำหรับกฤษณะแล้วเนี่ยร่างของพระองค์ก็เป็นทิพย์เพราะว่าร่างของพระองค์ก็คือพระองค์ So because Krishna performs these inconceivable activities, they understand he's the supreme personality of Godhead. เพราะว่ากฤษณะนะคะทรงแสดงลีลาอันอัศจรรย์นะคะซึ่งทำให้พวกเขาเนี่ยเขารู้เลยว่าพระองค์เนี่ยทรงไม่ใช่บุคคลธรรมดา
And Krishna is the cause of everything in this world. Everything is under his direction. แล้วพระองค์เนี่ยทรงเป็นแหล่งกำเนิดของทุกสิ่งทุกอย่างและเป็นผู้ควบคุมสูงสุดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยดำเนินไปด้วยความต้องการของพระองค์ And Krishna can give benedictions to everyone. All different kinds of benedictions can be awarded by Krishna to everyone. และกฤษณาเนี่ยเป็นผู้ที่สามารถให้พรทุกข้อได้กับทุกคน So the demigods say, they tell Krishna that our father is Kuvera, he is your servant. And we know that Narada Muni, he's also a great devotee, he's also your servant. And it's only by their grace that we can also become servants of you. แล้วเขาก็กล่าวสรรเสริญนะคะบอกว่าพ่อของพวกข้าพเจ้าเนี่ยชื่อว่ากูเวระซึ่งท่านเนี่ยก็เป็นสาวกของพระองค์แล้วก็นารัตมุนีเนี่ยก็เป็นสาวกของพระองค์พวกเราเนี่ยได้พระเมตตาจากเขาทั้งสองเนี่ยทำให้พวกเราเนี่ยได้มาเห็นพระองค์ในวันนี้เพราะฉะนั้นพระองค์ก็ได้โปรดเมตตาข้าพเจ้าด้วย So the two demigods say, by the mercy of Kuvera and Narada, we've been able to see you directly, personally. เทวดาสององค์นี้ที่อยู่ในต้นไม้นะคะก็บอกว่าด้วยพระเมตตาของกุเวระกับนารัตมุนีเนี่ยทำให้ข้าพเจ้าทั้งสองเนี่ยได้เห็นพระองค์ต่อหน้าแบบนี้ So they pray that the two demigods pray that we also want to be engaged in your service. We want to speak about you and to hear about you. และเสด็จนี้ทั้งสองนะคะก็จะขอพรแล้วก็ไหว้แล้วก็บอกว่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยข้าพเจ้าทั้งสองเนี่ยก็อยากจะเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ด้วยโดยการอยากจะพูดเกี่ยวกับพระองค์ให้ผู้คนได้ยินอยากจะสอนผู้คนเกี่ยวกับพระองค์ May we use our hands and our other senses in your service. อาจจะใช้มือหรือว่าใช้ประสาทสัมผัสส่วนอื่นก็ได้ในการรับใช้พระองค์ We want to fix our minds also on your lotus feet. และอยากจะให้จิตใจเนี่ยจดจ่อที่พระบาทรูปดอกบัวของพระองค์ And we want to bow down and offer our obeisances to you and before all your different forms. แล้วก็อยากจะถวายความเคารพต่อหน้าพระองค์แล้วก็ต่อทุกๆรูปลักษณ์ของพระองค์ So when Lord Krishna was hearing these two demigods offer their prayers, he was smiling because he was thinking, you know, Lord Krishna was thinking these two demigods were prisoners in the trees. Now I have freed them. But Krishna thought, I'm still a prisoner. I'm still tied up by Mother Yashoda. และเสร็จทีนี้นะคะหลังจากกฤษณาฟังคำสรรเสริญของทั้งคู่เนี่ยกฤษณาก็จะเริ่มยิ้มนะคะแล้วก็บอกว่าความจริงเนี่ยพวกเขาก็เหมือนคนที่ติดอยู่ในคุกแล้วฉันเนี่ยก็ช่วยให้เขาเนี่ยเป็นอิสระจากการถูกกักขังนั้นไปแต่ดูฉันสิฉันเนี่ยยังโดนคุณแม่ยโสดามัดอยู่เลยเนี่ยฉันยังไม่ได้หลุดพ้นจากตรงนี้เลย Krishna's thinking, I freed them. Who's going to free me? ในส่วนนี้กฤษณาก็คิดว่าฉันให้อิสระกับพวกเขาแล้วแต่ว่าใครจะมาช่วยฉันล่ะตอนนี้ So Narada Muni, he gave great mercy to those. Krishna tells the demigods, Narada Muni gave you great mercy. He saved you from your pride and from your ignorance and your sinful activities. แต่ทีนี้นะคะกฤษณาก็ตอบต้นไม้ทั้งสองต้นว่าพวกเธอเนี่ยด้วยพระเมตตาของนารมุนีเนี่ยทำให้เธอเนี่ยเป็นอิสระจากความยิ่งยโสโอหังของเธอแล้วก็จากกิจกรรมบาปที่พวกเธอกระทำ Because you were so good looking and so rich, you became so proud. เพราะว่าพวกเธอเนี่ยมีรูปลักษณ์หน้าตาที่สง่างามมากหล่อมากแล้วก็มีเงินมากทำให้พวกเธอเนี่ยมีความยิ่งยโสมาก So Lord Narada Muni saved you from going into the hell, going into
to the lowest condition of material world into hell. เพราะฉะนั้นนารัตมุนีเนี่ยเป็นผู้ช่วยเหลือเธอให้พวกเธอเนี่ยออกไปจากหนทางที่พวกเธอกำลังจะไปนรก So Lord Krishna tells the two demigods, you were very fortunate that he cursed you. แล้วคริชนาก็บอกกับเทวดาทั้งสองว่าพวกเธอโชคดีมากที่นารัตมุนีเนี่ยสาปพวกเธอ You were very lucky to be able to see him. แล้วก็พวกเธอเนี่ยโชคดีมากที่ได้เจอนารัตมุนี Just to be able to see a devotee, a great devotee like Narada Muni, it gave you so much mercy, made your life gave a lot of mercy to your life. เพราะฉะนั้นแค่จากการที่พวกเธอเนี่ยได้เห็นนารัตมุนีเนี่ยทำให้นารัตมุนีเนี่ยได้ให้เมตตากับเธอเยอะแยะเลย Because Narada Muni is always merciful to everyone. He's always very kind to everyone. นารัตมุนีเนี่ยความจริงท่านเนี่ยเป็นผู้ใจดีมากต่อทุกคน So even a conditioned soul meets Narada Muni, they become liberated by his mercy. แม้แต่ดวงวิญญาณนะคะดวงวิญญาณธรรมดาเนี่ยก็ต้องการความเมตตาจากนารัตมุนีเหมือนกันนะเพราะท่านจะช่วยให้เราเนี่ยได้รับความหลุดพ้นได้ So we can see the result, how Nalakūvara and Maṇigrīva, they became so ecstatic, they developed so much love for Krishna. เราเห็นได้จากตัวอย่างของนาราคุเวระและมณีกรีวะนะคะที่พวกเขาเนี่ยจากคนที่เป็นผู้ที่ชอบกระทำแบบไหนแล้วตอนนี้กลายมาเป็นผู้ที่อยากปฏิบัติการโดยต้นสื่อสารรับใช้มากขนาดไหน So Lord Krishna tells Nalakūvara and Maṇigrīva, this will be your last birth in the material world. และสทีนี้กฤษณะก็บอกกับนาราคุเวระและมณีกรีวะว่าชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้ายของพวกเธอที่เกิดในโลกวัตถุ You can go back to your father's home in the heavenly planets. Your father Kuvera has his home in the heavenly planets, and you can stay there. แล้วก็บอกว่าเธอสามารถกลับไปที่โลกของเธอได้เหมือนเดิมไปหาคุณพ่อกุเวราของเธอได้เหมือนเดิม And if you keep the mood of being a devotee and doing devotional service, then you will be liberated in this life. แล้วหลังจากที่พวกเธอได้กลับไปที่นั่นแล้วพวกเธอยังปฏิบัติการด้วยตนเสียสละรับใช้ตรงนี้ต่ออยู่ก็จะทำให้พวกเธอเนี่ยสามารถกลับไปที่โลกทิพย์ของฉันได้ So the two demigods, they circumambulated Lord Krishna many times, and then they bowed down before him again and again many times, and then they left. และหลังจากนั้นนะคะเทวดาทั้งสององค์เนี่ยก็เดินทักษิณารอบกฤษณาหลายรอบเลยนะคะแล้วก็ได้ก้มลงกราบพระองค์เนี่ยหลายรอบและหลังจากนั้นพวกเขาก็กลับไปบนสวรรค์ They went back to the heavenly planets, to their father's home, Kuvera's home. กลับไปหาคุณพ่อกุเวระที่โลกสวรรค์ But Lord Krishna, he's left, still tied up to the grinding mortar, and the two trees have been knocked over. แล้วส่วนกฤษณานะคะก็ยังอยู่ตรงนั้นอยู่กับต้นไม้แล้วก็อยู่กับโม่ไม้ที่ต้นโดนมัดนะคะ So it was a big shock for all the people in Nanda Maharaj's home. Everybody, they saw these big trees knocked over. My goodness, they were surprised. แล้วเพื่อนบ้านและคนรอบบ้านของนันดามาราชก็งงกันหมดว่าโอ้โหต้นไม้ทั้งใหญ่ทั้งสองต้นเนี้ยมันล้มลงได้ไงทุกคนก็ตะลึง All right, so that's the end of that chapter. Are there any questions? อาจารย์นี่ก็จบนะคะบทที่10ก็จบเพียงแค่นี้ใครมีคำถามอะไรไหมคะ Gurudev, I had a question. Hare Krishna, Yes. Gurudev. Yes, Yogita, Hare Krishna. Please accept humble obeisances, Gurudev. Hare Krishna, please send my obeisances.
Govinda Chai. Gurudev, even after they were released, Nalakūvara and Maṇigrīva, that means even after having darshan of their Lord, but they don't get to go to Vaikuntha or Dwarka or Vrindavan Dham, but they only go back to their own abode, father's home. And thereafter also, if they keep that feeling of devotional service, then the Lord said they will get liberated. Liberate means where will they go? Is it Vaikuntha or where would they go, Gurudev? I mean, because they are after all children of demigods, right? Yes. So they will still keep this devotional service feeling, and then only they would actually be able to go back to Godhead. Yes. So at present, they're actually not able to go back to Godhead yet. Well, Krishna is telling them, first you go back to your father, and you keep your mood of devotion, because they've been prisoners, right? They were in the body of the tree for a long time. So he wants to make sure that they can be devotees, that they're fully fixed in devotional service. They're not going to be attracted again to all the opulence and get affected. So first go back to heaven and get ready, get more training, more preparation for going back to Godhead. Wow. โอเคคำถามของมาตาจีนะคะก็ถามว่าทั้งต้นไม้ทั้งสองต้นนี้เวลาเขาหลุดพ้นแล้วเนี่ยเขาก็เห็นคริชนาแล้วแต่เขาก็ยังไม่ได้ไปโกลกหรือว่าวิคุนธะใช่ไหมเขายังได้ไปแค่สวรรค์เหรอคะทำไมถึงเป็นเช่นนั้นแล้วเมื่อไหร่เขาจะได้หลังจากที่เขาหลุดพ้นจากโลกสวรรค์แล้วเนี่ยเขาจะได้ไปที่โลกไหนต่อนะคะกุรุมาราก็ตอบว่าใช่เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาเหมือนกับเขายังไม่ได้ปฏิบัติการวิต้นเสียสละรับใช้อะไรเพราะเขาเนี่ยยังอยู่ในร่างของต้นไม้อยู่แต่ว่าหลังจากที่เขาได้หลุดพ้นแล้วเขาได้ไปโลกสวรรค์ได้กลับไปบ้านของพ่อเขาเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเป็นอิสระแล้วใช่ไหมคะเขาก็จะถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยทำการวิต้นเสียสละรับใช้ต่อไปในชีวิตนั้นนะคะเขาก็จะสามารถหลุดพ้นแล้วก็ไปที่โลกทิพย์ของคริชนาได้นะคะมันก็เป็นเหมือนกับทางเลือกให้กับเขา It said devotee will get more training before they go back to Godhead. Usually what happens, you take birth at a place where Krishna's pastimes are being performed, and you take part in Krishna's pastimes, and then with more training you become more qualified to go back to Godhead. เพราะว่าคริชนาก่อนที่จะไปโกโลกนะคะเราจะต้องผ่านการเหมือนผ่านทดสอบก่อนนะคะคริชนาจะให้การเทรนนิ่งกับเราพิเศษนะคะก่อนที่เราจะเข้าไปในแต่ละลีลาของพระองค์ได้เราจะต้องผ่านบททดสอบเสียก่อน That means, Gurudev, we will take birth after leaving this body. I mean, the qualified devotee will take birth again in any one of the planets where Lord Krishna is playing his pastimes. There the person will take birth, right? Not necessarily again on this planet Earth. I mean, right. On this one. Okay. Understood, Gurudev. Understood. Thank you. เพราะฉะนั้นนะคะคำตอบก็คือเวลาสาวกเริ่มพร้อมในการร่วมลีลาของกับคริชนาแล้วเนี่ยเขาก็จะอาจจะไปเกิดในจักรวาลอื่นนะคะที่มีลีลาของคริชนาอยู่เพื่อที่จะปรับเข้ากับตรงนั้นและหลังจากนั้นเขาจะไปโลกทิพย์อย่างนั้นก็เป็นได้นะคะ Now, as far as where they will go when they go back to Godhead, it will depend on their mood in worshipping Krishna and how they see Krishna. เพราะฉะนั้นการไปของเขานะคะจะขึ้นอยู่กับการเวลาเขาทิ้งร่างนี้ไปนะคะเกี่ยวกับอารมณ์ที่เขาเนี่ยรับใช้คริชนามันจะนำพาเขาไปในสถานที่แบบนั้น To go to Goloka Vrindavan, one has to develop raga bhakti. One has to develop the mood of the people of Vrindavan. So that people of Vrindavan, they don't see Krishna as God, but they see him as the son of Nanda Maharaj. They see him as a cowherd boy.
เพราะฉะนั้นคนที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับกฤษณาแบบรากบักตินะคะก็คือความรักของกฤษณาแบบชาววรินดาวันเนี่ยพวกนั้นน่ะก็จะได้ไปในลีลาของชาววรินดาวันกับกฤษณานะครับก็คือเขาจะไม่กลัวเขาจะไม่คิดว่ากฤษณาเป็นพระเจ้าแต่ว่าจะคิดว่ากฤษณาเนี่ยเป็นลูกของนันทมาราชแล้วก็จะรั But ก we see the type of prayers which Nalakūvara and Maṇigrīva offered to Krishna. They glorified him as the personality of Godhead. They didn't think of him as just the son of Nanda Maharaj, but they thought of him as the Supreme Lord with inconceivable powers. แต่ว่าตรงนี้นะคะมณีกรีวะกับนารากูเวระเนี่ยเวลาเขาสรรเสริญกฤษณาเขาสรรเสริญพระองค์ว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นองค์พระขวานสูงสุดไม่ได้คิดว่าเขาเนี่ยเป็นลูกของนันทมหาราช So maybe when they go back to their father's home, maybe they will become more absorbed in the mood of Raga Nuga Bhakti and more in the mood of the people of Vrindavan, and then they can go to Goloka. แต่มันก็อาจจะเป็นไปได้นะคะที่หลังจากเขาไปที่โลกสวรรค์แล้วเนี่ยเขาอาจจะพัฒนาความรักของกฤษณาแบบรากานุกบักตินะคะแบบชาววรินดาวันแล้วก็อาจจะมาในลีลานั้นได้ Yeah, to go to Goloka, you just have to love Krishna. You don't think of Krishna as God, but you just think of him as your son, or as your friend, or as you know, your lover. แต่ว่าถ้าเกิดจะไปหากฤษณานะคะที่โกโลกเนี่ยเราก็รักกฤษณาแบบในรูปแบบต่างๆค่ะอาจจะรักกฤษณาแบบลูกรักกฤษณาแบบคู่รักรักกฤษณาแบบเพื่อน Gurudev, you know what? This seriously, this point makes me a bit worried because you know, when we serve the Lord, we pray to the Lord. Even though we say we are praying to Lord Krishna, but you know, the way that we approach him, we look at him as sometimes just honestly tell him, Lord, I cannot fight against your Maya. Your Maya, you are the controller. Who can ever win? So please have mercy on me. But if I look at him in that, even though I call him Krishna, I know he is, Lord Vishnu is him, in him only. And it's non-different. It's him controlling everything. That feeling, yet that means is not exactly of looking at the Lord as son of Nanda Maharaj, right? I mean, still looking at him as supreme person. I mean, I don't know, Govinda. I'm so confused, Gurudev. It's so are we doing appropriately? I mean, even though we beg the Lord in that way at times? Yeah, I think it's good. Yeah, we have to gradually come to that level. It's not that we can immediately take up Raganuga Bhakti. You know, first we follow the rules and regulations, and gradually we become more and more attracted and in love with Krishna. So there's progression. And we see sometimes Mother Yashoda is covered by Maya, and sometimes she's not. Sometimes she sees Krishna as God, and she begins to offer prayers and everything. But then Krishna uses Yoga Maya again to cover himself. Yes. เพราะฉะนั้นนะคะมาจีก็ถามว่าถ้าเกิดว่าบางครั้งเนี่ยมาจีก็ปรารถนาต่อกฤษณานะคะบอกว่ากฤษณาได้โปรดเมตตาข้าพเจ้าด้วยข้าพเจ้ารู้สึกว่ามายาของพระองค์เนี่ยแข็งแกร่งมากและข้าพเจ้าเนี่ยไม่สามารถที่จะข้ามพ้นไปได้โปรดให้เมตตากับข้าพเจ้าด้วยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยปรารถนาต่อกฤษณาแบบนี้นะคะมันยังไม่ถึงระดับแบบหลักกฤษณาแบบชาววรินดาวันใช่ไหมกุรุเดฟทำอย่างไรดีข้าพเจ้าปรารถนาแบบนี้ถูกหรือว่าไม่ถูกนะคะเสด็จกุรุมาราก็ถามว่าตอบว่าอย่างนั้นก็ดีแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นความสัมพันธ์ของเรากับกฤษณาในระดับเบื้องต้นใช่ไหมคะซึ่งกว่าเราจะมีความรักต่อกฤษณาในรูปแบบของความสัมพันธ์5แบบนี้เนี่ยเราจะต้องพัฒนามาอยู่ในอีกระดับหนึ่งแต่ว่าก่อนที่เราจะมาถึงในระดับนั้นเนี่ยเราก็ต้องปฏิบัติความเพียรมากมายนะคะโดยการทำตามกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆนะคะ Thank you, Gurudev. Thank you so very much.
Any other question? ใครมีคำถามอะไรอีกไหมคะ Hare Krishna ค่ะ Hare Krishna. ครับมีคำถามว่าถ้าเกิดว่าคนที่เหมือนกับว่าอยากจะปฏิบัติเหมือนกับสาวกอะค่ะแต่ว่าเขายังมันอยู่ในติดอยู่ในมายาอยู่ยังไม่ได้ practice ในเรื่องของการสวดมนต์หรือว่าทำอะไรเลยเพียงแต่คิดว่าอยากจะหลุดพ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ต้องการไปโลกาถ้าเกิดว่าเขาคิดถึง Krishna ตลอดเวลาแต่ว่าไม่มีการ practice อย่างเงี้ยค่ะเวลาที่เขาตายอะเขาจะไปที่ไหนคะเข้าใจคำถามพี่ปะ เข้าใจค่ะ โอเคค่ะคุณหมอ This question from Shaya Mataji. She said that if someone they want to practice devotional service so much, but they will not be able to do it, but all the time they've been thinking about doing it and thinking about Krishna all the time. And when they leave the body, where will such person go? Even though they're not get to like chant or do any kind of devotional service, but in their mind they are willing to do it. Well, Krishna will arrange in the next birth. Krishna will arrange for them to get the opportunity. ถ้าเกิดว่าเป็นคนแบบนั้นใช่ไหมคะกฤษณะเนี่ยจะช่วยให้โอกาสเขาอาจจะเป็นในชาติต่อไปนะคะให้เขาได้อยู่ในสถานการณ์ที่เขาได้ทำ Krishna will put them into a situation where they can get the association of devotees so that they can take up the practice. กฤษณะเนี่ยจะให้เขาอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่าได้มีการคบหาสมาคมกับสาวกแล้วก็ได้มีโอกาสปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้ In Bhagavad Gita, Krishna says, whatever we remember at the end of life, then we will attain that state. ในภควตกีตานะคะกฤษณะก็บอกไว้ว่าเวลาเราออกจากร่างเนี่ยเราคิดถึงอะไรเราก็จะถึงระดับนั้น It also said, what happens if somebody is not able to remember Krishna at the end of life? So, if that person is a devotee, Krishna will remember him. แต่ว่าในภควตกีตาบอกไว้ว่านะคะถ้าเกิดว่าคนที่ปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้อยู่ตลอดเนี่ยถึงแม้ว่าในบ้านปลายชีวิตเขาเนี่ยจะไม่สามารถคิดถึงกฤษณะได้ก็ไม่เป็นไรกฤษณะจะคิดถึงเขาเอง So Krishna knows everyone's heart. He understands everyone's heart, what they really want. If they're really sincere, they really want to chant, they want devotional service, Krishna will give them the opportunity. ถ้าเกิดว่าเขานะคะต้องการการปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้จริงๆจากใจนะคะยังไงกฤษณะก็จะช่วยเขาอย่างแน่นอน Hare Krishna, Guru Maharaj. Yes, Hare Krishna. Guru Maharaj, from this story, it is interesting to know that someone can go to hellish planets even from heavenly planets. Yeah. My question is nowadays we see that many people, they play video games all the time and they get addicted to it. Is it sinful, Guru Maharaj? Those activities? Well, certainly it has nothing to do with Krishna. So the mind is just absorbed in material thoughts, mundane activities. I don't know what kind of destination people will get. If you're thinking of a video game at the time of death, then you will not get a very good destination in the next life. That is for sure. แต่ในเวอร์ชันเวมาตาดีนะคะก็บอกว่าวันนี้เพิ่งรู้ว่าคนที่อยู่โลกสวรรค์เนี่ยเขาก็จะไปนรกได้เหมือนกันนะคะแล้วเขาก็ถามว่า
แล้วถ้าสมมติว่าคนที่อยู่ในโลกมนุษย์นะคะบางคนอาจจะแบบว่าติดเรื่องในส่วนของการเล่นเกมวิดีโอมากเกินไปเนี่ยจะเป็นยังไงอันนั้นมันถือว่าเป็นกิจกรรมบาปด้วยหรือเปล่านะคะบุรุษมาก็ตอบว่าอันนั้นอาจจะไม่ถือว่าเป็นกิจกรรมบาปด้วยเลยแต่กิจกรรมใดที่ทำไปโดยที่ไม่ได้ให้เราเนี่ยระลึกถึงคริชนาหรือทำให้จิตใจเราเนี่ยหมกมุ่นอยู่กับสิ่งอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดว่าในช่วงชีวิตเวลาที่เขาตายเนี่ยเขาคิดถึงสิ่งนั้นใช่ไหมมันก็จะทำให้เขาเนี่ยถูกพันธนาการก่อนโลกวัตถุนี้ต่อไป The question is how long will people be playing video games? Just now it's a trend, but these trends they come and go. It's not an eternal occupation. For some time, people have become absorbed in it. They've got their minds become attracted to it, and they do it, and they play it for some time. But then they get bored again, and after some time, they give it up and they look for something new. They don't find real happiness there. เพราะฉะนั้นนะคะคุณมาก็บอกว่าไอ้วิดีโอเกมตอนนี้มันเหมือนเป็นค่านิยมอยู่ใช่ไหมคะที่คนสมัยนี้เนี่ยเริ่มโอเคชอบกันเริ่มทำกันแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้อยู่นานขนาดนั้นใช่ไหมมันก็เป็นเทรนด์ใหม่ซึ่งในอนาคตต่อไปข้างหน้าเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เป็นที่นิยมมากแล้วคนก็อาจจะไม่ได้เล่นกันต่อหรือว่าให้ความสำคัญกับตรงนี้ต่อไปก็อาจเป็นได้People don't know how to make proper use of their time. Just like people spend so many hours every day, they play so many foolish games. They're playing football, they're playing cricket, they're playing golf. There's so many activities like that. And so people are playing with these video games and these computer games. It's just something, they're just waste of time, no real benefit. But of course, you don't do yourself any good, rather, because we're wasting time, it means we're wasting the valuable human life. เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเขาทำไปหรือเวลาที่พวกเขาให้ในการเล่นเกมทางวิดีโออะไรอย่างนี้ต่างๆนะคะซึ่งมันเป็นกิจกรรมที่ทำไปโดยไร้ประโยชน์นะคะมันไม่ได้ทำให้ตัวเขาเนี่ยมันเหมือนการเสียเวลาไปเปล่าประโยชน์นะคะมันไม่ได้เพิ่มอะไรที่ดีขึ้นสำหรับชีวิตมนุษย์เลยเขาเนี่ยเหมือนกับเขาใช้ชีวิตหรือเวลาอันมีค่าไปโดยเปล่าประโยชน์นั่นเอง Of course, we have to try to protect people, try to protect our children from these things. It's very difficult. They're very attractive. Maya is very attractive. It's very alluring. We get drawn to it. It's very difficult to overcome the attractive nature of the material energy. So these video games, computer games, it's just another feature of Maya to bewilder us, to help us, to make us forget Krishna. เพราะฉะนั้นพวกวิดีโอเกมอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะคะก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยลืมคริชนาไปนั่นเองให้เราหมกมุ่นอยู่กับสิ่งเหล่านั้นแล้วก็เล่นเลื่อนเลงอยู่กับสิ่งเหล่านั้นนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยลืมคริชนาไป So we try to encourage people. It's difficult. Even initiated devotees sometimes they get drawn into these computer games and mobile games. They play on the mobile phone. They play some game with their phone, and they know it's a waste of time, but it's just a habit. Just like people become addicted to drugs and coffee, tea, drinking, smoking, and these kind of habits, computer games, television. It's all just Maya, different forms of Maya, the material energy, to help us to forget Krishna. เพราะฉะนั้นเกมต่างๆนะคะก็เหมือนกับการที่เราเนี่ยเริ่มยึดติดเหมือนกับเราเสพติดนะคะมันกลายเป็นนิสัยไปแล้วบอกบางคนที่อาจจะรับอุปสมบทแล้วเนี่ยก็ยังมีนิสัยการเล่นแล้วก็ติดสิ่งเหล่านี้อยู่นะคะซึ่งมันก็เป็นนิสัยหนึ่งที่ไม่ดีนะคะนิสัยหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยหมกมุ่นอยู่กับตรงนี้นะคะมันก็เป็นเหมือนกับนิสัยหนึ่งเหมือนกับการสูบบุหรี่หรือว่ากินเหล้าหรือว่าดูหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เวลาตรงนั้นเนี่ยมันผ่านไปโดยที่มันไม่ได้ให้เราเนี่ยระลึกถึงคริชนาได้ก็เป็น So we
pray to Krishna to protect us, keep us always busy in Krishna's service, hearing and chanting, somehow that we can keep our mind fixed on Krishna. เพราะฉะนั้นเราก็ปรารถนาต่อคริสต์นะคะว่าขอให้เราเนี่ยได้มีความขอให้จิตใจของข้าพเจ้าเนี่ยจดจ่ออยู่กับการสวดภาวนาและการฟังเกี่ยวกับพระองค์ไม่หันแห่ไปทางอื่นใด Because if we forget Krishna, if our mind is somewhere other place, we don't know what kind of life we may get in the next birth. We may also become trees. เพราะว่าเราไม่รู้เลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยปล่อยให้จิตใจเรานะคะไปสนใจอื่นเนี่ยจนแล้วเราไม่รู้เราจะไม่รู้เลยว่าชาติหน้าเราจะได้เกิดเป็นอะไรอาจจะเราเกิดเป็นต้นไม้ก็ได้ As you have seen, as you just mentioned, you can be a demigod 1 minute, next life you can be in hell, you can be in the lowest condition. ก็เหมือนกับที่เราฟังไปนะคะก็อาจจะช่วงเวลาหนึ่งเราได้เป็นเทวดาอีกช่วงเวลาหนึ่งผ่านไปเรากลายเป็นคนจะไปนรกก็ได้ We have to be very careful, therefore, to remember Krishna and to be on guard against Maya, against the illusion of enjoying the material world. เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะคะเพราะมายามีอยู่ในหลายรูปแบบเพราะฉะนั้นเราก็จะมาในรูปแบบให้เราเนี่ยสนองความสุขทางโลกวัตถุมาเราก็ต้องระมัดระวัง Okay, Hare Krishna. Okay, Hare Krishna Gurudev. Thank you very much, Guru Maharaj. Thank you very much, Guru Maharaj. Hare Krishna, Okay. Gurudev Maharaj. Hare Krishna, Prabhu. Guru Maharaj. Hare Krishna. Maharaj, thank you so much, Maharaj. Hare Krishna.